อื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะวันนี้ออก7 ไร่ข้าวล้มต่างๆล้มหมดล้มเยอะปุ้ยนะบอมไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันทุ่งหลังบ้านนะมันออกข้าวล้มจากบ้านเปียกนะเปียกข้าวล้มล้มไม่เอาให้ข้ามไปเลยเหยียบเอาก็แค่ตั้งๆนะ เจ๋วเลยกันนะเจ๊งเลยเดี๋ยวก็ถึงนาแล้วเพื่อนแดดมันหุบๆออกเนาะอะไรครับนี่อันนี้ซ้ายมือเป็นมะลิแถวบ้านนะไหนเป็นมะลิข้างนอกจะเป็นมะลิแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือมันยังเล็กอยู่ก็ไม่รู้นะเริ่มจะโตเนาะอ่ะถึงนาแล้วนะนาอยู่ทางหน้านี่นะครับเดี๋ยวไปลงรถกันนี่ฮะ6 ไร่นะครับที่1 พวงล้มตั้งแต่ยังไม่เหลืองดีอ่ะวันนี้พี่โอหยุดตอนลงค่อยๆลงนะเพื่อนๆอันตรายตอนขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ตอนลงนี่แหละถ้ามันลื่นเลยนะลื่นไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยไปจากกลางพุ่มนี่วิธีกลางอุ้มนะฮะแตกออกไปแล้วมีสลักก็ใส่ได้เลยมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่าพี่บอกหน่อยแต่เคยบอกไปแล้วนะแต่เขาคงหาที่ไม่เจออันนี้ดูที่ใส่เกลียวมันเป็นแบบนี้ของเกษตรอะให้หน้าเกลียวตรงนี้มันจะแบ่งครึ่งกันหน้าเกลียวให้กงกันเนี่ยให้มันสลักเอาสวมเข้าไปมันจะมีริมล็อกอยู่กรึบนี่แค่นี้เองแล้วสลักใส่เข้าไปนี่บอมเนี่ยแค่นั้นนะแล้วปกติเขาจะมีขาค้ำแต่ผมไม่ค้ำมันไม่แกว่งแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเกี่ยวได้แล้วแค่นี้เองเกี่ยวหน้าต้องรอเจ้าของหน้าตอนนี้เราลงเกี่ยวแล้วโทรถามเจ้าของนาแล้วเขาบอกว่าให้เกี่ยวอันล่างก่อน
เพื่อนๆเขียวอีเอ้ยเปียกด้วย เดี๋ยวกินเสร็จก็ ฮะ ปาดตะแกรง เดี๋ยวดูตะแกรงอีกกวาดตะแกรงอุ้มนึงกวาดได้4-5เลยอ่ะ ดูเหลืออีกนะเป็นสายพานนั้นเพื่อนสับทีเดียวปึ้งเลยก็ดีเหมือนกันประหยัดต้นทุนดิเทกันก่อนนะฮะก่อนเดี๋ยวเกี่ยวมาเทนะฮะอันล่างได้มาประมาณเกียร์หนึ่งแล้วก็เอานี้อันบนรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีข้าวปลูกด้วยนะฮะแล้วก็เที่ยวนี้รถน่าจะไปขายแล้วนะครับตอนนี้ผมให้จ่าบอมเกี่ยวเขาปลูกให้เขา50 ถังนะครับนี่จ่าบอมจัดคันไม่แก่บ้างเดี๋ยวตะเดชมารอตีหนุ่ยแล้วฮะ เอางี้โอ้โห4-1 พวงนะครับเพื่อนๆนี่นะนี่จ่าบอมได้ความอยู่ข้าวอ่ะอันนี้ดีถ้าไม่ล้มอะดีตรงที่ล้มมาตรงนู้นอะมันล้มตั้งแต่ออกใหม่ๆเนาะก็เดี๋ยวจ่าบอมต้องไปแล้วนะอันนี้ผมก็บินเดี่ยวแล้วเดี๋ยวผมต้องบินเดี่ยวไปต่ออีก5 ไร่นะครับเพราะว่าจ่าบอมต้องไปช่วยพี่พรเกี่ยวอีกเจ้าหนึ่งนะฮะเพื่อนคันนี้ก็เหลือแค่ผมแล้วล่ะเพราะว่าพี่โอเขาหยุดแต่ไม่เป็นไรฮะคนเดียวได้ย้ายเองเกี่ยวเองเลยจัดไปก็แปลงนี้ก็ประมาณนี้นะฮะมีแค่นี้แหละเดี๋ยวก็เทข้าวปลูกแล้วก็รอรถเข้าเม็ดมาใส่ในความอยู่เกี่ยวก็ต้องเกี่ยวแล้วครับจังหวะนี้พายุที่ต่อจากโนอึนมาอีกแล้วนะฮะรวมตัวอีกแล้วนะครับเนี่ยเทข้าวปลูกให้เขาก่อนนะฮะรถนี่กระจุประมาณ
60ถ้าไอ้อันเนี้ยถ้าแคปอะไรฮะถ้าตอนเดียวก็ประมาณ80ถึง90อัดแต่ส่วนมากจะประมาณ80 85อันนี้ถ้าเต็มเลยอะถ้าเกี่ยวคุมมันก็ประมาณ60ถังก็เหลือแค่นี้แหละเดี๋ยวผมขอตัวเกี่ยวก่อนเดี๋ยวย้ายไปอีกเจ้าหนึ่งเพราะว่าคึ้มมาแล้วเนี่ยเขากลัวฝนกันก็เทใส่รถไล่อีกคันนะฮะไปเดี๋ยวเราจะเก็บอุ้มกันเมื่อต้นคลิปเราบอกวิธีเปิดไปแล้วเนาะเดี๋ยวก็ดึงสลักออกก่อนไม่รู้เห็นเปล่านะมันต้อง2 มือเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าแป๊บนึงนี่นะฮะถอดสลักออกแล้วก็นั่นไปเลยแค่นี้เองแล้วก็ถอดสลักออกแล้วก็พับได้เลยมันก็จะกดไปเรื่อยๆครับแค่นี้แหละเดี๋ยวข้าวมันจะไหลมันก็จะพับลงไปอ้าวโตมันหนีบตรงนี้แต่อย่าให้ข้าวท่วมหัวมุมนะเดี๋ยวมันจะอันนี้แค่นี้แหละประมาณนี้แหละครับจะหมดแล้วเพื่อนไปเรื่อยโอเคครับเรียบร้อยตลกมาช่วยย้ายน้องเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวอีกเจ้านึงก็เดี๋ยวตัดเป็นอีกคลิปนึงนะฮะเป็นห่วงลูกเขยโอเคถึงมาได้แล้วปัดขึ้นเดินขึ้นไปเรื่อยๆฮะเอาแขนยันขาให้แน่นๆให้มือนิ่งๆที่สุดเดินขึ้นไปโอ้เลื่อนมันมีขี้ดินจุ๊บมาเรื่อยๆโอเคเรียบร้อยถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆไปแล้วครับสวัสดีครับผมก็เดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวตัดเป็นคลิปให้ดูนะฮะเดี๋ยวอยู่บนนี้แหละจะทันฝนก็ไม่รู้นะ ไปเลยครับ